ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ฟ้าโปร่งเราเก็บของเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะคะกำลังเดินมาเอาเงินมาจำคืนที่ล็อบบี้นะคะเฮียตรงไหนตรงนี้เหรอที่เดินไปอ่ะอันนี้มันไม่อันตรายใช่ไหมคะพี่ถ้าเดินที่นี่มีร้านกาแฟด้วยนะคะเนี่ยร้านกาแฟมันจะโตมาแก่แล้วมันก็ไม่เอาเราตรงนี้ใครมีอะไรของมือวันทาเย็นสักวันแป๊บนะครับไปผมซ้ายให้ไปจะไปก่อนต้องก่อนไปให้ก่อนทั้งหมดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยเดินไปเอานี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะเฮียพาเดินไปสระว่ายน้ำนี่ที่นี่เขามีกิจกรรมด้วยนะคะ มียิงปืนบีบีกันขับรถ ATV แล้วก็มีล่องแก่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อในส่วนของล็อบบี้ได้นะคะมีสระว่ายน้ำให้เราเล่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปเล่นน้ำตกนี่ถ้าเราจะไปน้ำตกนะคะเราต้องเดินไปทางนี้เดินไปสุดทางเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีป้ายสัญลักษณ์บอกเรานะคะให้เราเดินไปจนถึงน้ำตกเลยถ้าใครไม่สะดวกนะคะก็เป็นสระว่ายน้ำของรีสอร์ทได้เนี่ยพาเพื่อนๆดูสระว่ายน้ำหน่อยอันนี้ฝนมันตกตั้งแต่เรามาถึงนี่คือมันตกพรำๆตลอดเลยนะคะมันตกทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยมันเพิ่งหยุดตกแล้วก็ฟ้าโปร่งให้เราเก็บเต็นท์ได้นู่นลานกลางเต็นท์เราอยู่ตรงนู้นนะคะเด็กๆเล่นน้ำกันถ้าใครมาที่นี่แล้วก็อยากจะเล่นน้ำก็เตรียมชุดว่ายน้ำมานะคะถึงจะลงเล่นสระว่ายน้ำได้มีช้างน้อยเล่นสไลเดอร์ให้ดูหน่อยเร็วอ๋อหนูยังไม่ลองเล่นเลยเหรอหนาวไหมอ่ะหนาวแน่เลยอะสั่นอยู่เลยปักม่วงเลยเอย่าเหรอครับเอย่าเอย่าด้วยไหนเฮียสไลเดอร์อยู่ตรงไหนนี่ใช้ได้เดี๋ยวนิชาดูพี่น้ำเลยอะไรนิชาดูพี่จะน้ำเลยล่ะหนาวไหมเฮียลองเอามือแตะน้ำดิแตะแล้วเย็นมากเลยใช่ไหมน่าเล่นนะคะสระว่ายน้ำนี่ฟ้ามันเพิ่งแจ้งเพิ่งสว่างให้เราได้เก็บเต็นท์กันนะคะเราก็รีบเก็บแล้วเราของเราเก็บเสร็จแล้วหนูถ่ายแล้วอ่ะถ่ายตรงไหนอ่ะเมื่อวานตอนมาถึงเห็นเยอะนะเมื่อกี้ก็ถ่ายในกรุ๊ปเนี่ยกี้หนูถ่ายแล้วนะ
ที่นี่นกยุงจะเยอะนะคะเด็กๆมาดูก็คงชอบใจ เต็มเลย เดินไปตรงไหนก็จะเจอนะคะเฮียเขากลัวคนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเขาจะตื่นเลย กลัว Oh no อุ้ยโทษเนี่ยเขาให้อาหารนกยุงเอาป้าต้องโยนไปถึงเขาเลยได้ยังได้กาแฟยัง เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้แล้วเข้าไปสั่งอะไรไม่ได้เหมือนกันนะกินด้วยกันนะ ดูอยู่บนหลังคาเย็นค่ะ นี่ถ้าใครจะไปน้ำตกก็เดินไปทางนี้ เดินไปจนสุดทางเลยแล้วเดี๋ยวเขามีป้ายบอกเฮียจะพาเดินไปปะเนี่ย ไปดิก็เดินไปดิ หรออ๋อโอเค ไหนก็มาแล้วก็เดินไป โอเคไปได้กาแฟแล้วเฮียเดินนำเฮียจะพาไปไหน ไปน้ำตกครับ น้ำตกอะไรอ่ะ คลองตาอิน อ่ะป่ะเฮียเดินนำเลยถ้างั้นอะอร่อยไหมอะกาแฟอะเฮียสั่งอะไรมาบอกก่อน อร่อยสุดในย่าน3 กิโลเมตร สั่งเมนูอะไรมา ลาเต้เย็นหวานน้อย หรออร่อยไหมอะเอาดีๆเอา อ ดี ร่อยสุดในย่าน3 กิโลเมตรนี้ ๆอ่ะโอเคงั้นหนูชิมบ้างราคาเท่าไหร่แก้วเนี้ย 60 บาท โอเค พอๆกับอเมซอนนะครับเท่ากันรสชาตินี่ก็พอๆกัน ทีแรกตอนเราตื่นนอนมา เราตื่นเพราะเราได้ยินเสียงฝนตกอีกแล้ว เสร็จแล้วมันก็เพิ่งหยุดตก พอมันหยุดตก เราก็ต้องรีบเก็บของในเต็นท์เก็บเต็นท์แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเฮีย ตอนนี้กี่โมงแล้วเฮีย10:30ฟ้ามันก็สว่างพอนะคะ ให้เราได้เดินเล่นได้ที่แรกเรานึกว่าเราจะอดเดินเล่นละเพราะว่าเมื่อวานเรามาถึงเขาก็ตกไม่หยุดเลยนะคะทั้งวันทั้งคืน อันนี้ก็โชคดีหน่อยที่เขายังยอมหยุดให้เราได้เดินเล่นได้บ้าง เราก็เตรียมชุดว่ายน้ำมากะเล่น แต่เราเห็นฝนมันตกมากเลย เรากลัวหนาวเราก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราโดนฝนด้วย เราจะลงเล่นน้ำอีกก็กลัวเดี๋ยวเราไม่สบายเดี๋ยวเราจะไปทำงานไม่ได้ อันนี้เราก็เดินชมวิวในส่วนของรีสอร์ทอย่างเดียวนะคะ นี่บ้านพัก ตลอดทางที่เราเดินมานี่เราเดินมาจากทางโน้นใช่ไหมคะตลอดทางที่เราเดินมาแล้วก็มีบ้านพักตลอดนะคะ ที่นี่สวยนะคะ สะอาดแล้วก็เป็นธรรมชาติดีนี่มีมากางเต็นท์ถึงข้างบนด้วยเพราะว่าข้างล่างลานกลางน่าจะไม่พอหรือเปล่า เดินเห็นเขาว่าเดินไปสุดอะเดินไปสุดเนี่ยถ่ายตรงนี้ไหมล่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงก้อนหินเนี่ยเฮียนั่งถ่ายรูปได้นะถ่ายไหม
เลอะเปล่าไม่เลอะเหรออุ้ยก้อนหินก็พอมั้งเอางั้นเลยเนี่ยว่าจะมีคนเดินไปเหมือนเราไหมอ่ะไป เราเดินเข้าไปในป่าเนี่ยในป่าแบบชื้นฝนตกเลยหน่อยเนี่ย แต่ห้องน้ำมันน้อยอ่ะ มันก็ต้องมานั่งรอกันอ่ะ หน้าห้องน้ำอ่ะ แล้วก็คือมันก็มียุงใช่ไหมตอนกลางคืนมันก็มืดมันก็มียุงอย่างเงี้ย มันยุงมันก็แบบโอ้โห เป็นยังไงไหวไหม แม่มันก็เป็นจะเดินเท้าไปเรื่อยๆอ่ะพ่อ คือหนูว่าฝนมันลงเม็ดแล้วอ่ะเราอย่าเข้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเกิดมันตกหนักแล้วเราจะเดินเข้าเดินออกลำบากด้วยทางมันเป็นอย่างเงี้ย แต่เนี่ยเราได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะ ก็อยู่ไปก่อนแป๊บนึงนะ เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วว่าเฮียอย่าไปคนเดียวหนูไปด้วยฮะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วอะแต่มันก็ลอยเหมือนมันก็มีคนเดินไปอยู่นะเนี่ยแต่ว่าอย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็วเดี๋ยวลื่น มีเยอะด้วยอ่ะไม่อยากเข้าเลย รอยุงเหรอนี่ตรงนี้เรามองเห็นน้ำตกด้วย จะมองเห็นน้ำตกนิดนึง นี่ไงเรามองเห็นตรงนี้เรามองเห็นน้ำตกเลย มันโฟกัสได้ปะเนี่ย ได้แล้วก็มอง เดี๋ยวเราคงไม่ได้เข้าไปอะเนาะด้วยความที่ว่าฝนมันลงเม็ดปลอยๆด้วยแล้วก็ฮะเนี่ยเขาให้เดินตามลูกศรสีเหลืองเนี่ยไป จะเดินไม่ได้ ก็จะไปปะล่ะ ไม่ได้หนูแล้วแต่เฮียเหมือนกัน ไม่เงี้ยแล้วหนู ไปดีจะไปก็ไปลังเลอยู่ เดี๋ยวกลัวฝนมันจะตกหนักค่อยเดินเฮียไม่ต้องรีบ อุ้ยมันมียุงนี่แหละประเด็นน่ะ คือยุงมันกัดเจ็บมาก ปากแบบร้ายมากตุกระจิตเดียวโอ้โหกัดแบบเจ็บอะหมดเยอะด้วย คนจะเข้าไป นี่แหละขี้เลนเห็นไหมโอ้ย ระวังตามทางอ่ะ เฮียอย่าไปเลยเฮียอย่าไปเลย อุ้ยมดเยอะค่ะเฮียอย่าเข้าไปเลยเถอะ หนูไม่สู้ยุงกับมดอะเพราะว่าเดินมาแค่นี้คือหนูถูกมดถูกยุงกัดแล้วอะคือเราก็ขี้กลัวเนาะถ้าเกิดคนไหนไม่ขี้กลัว ก็เดินได้อะถ้ามากันหลายๆคนก็น่าเดินอย่างนี้เรามากัน2 คนแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีคนเข้าไปอะแต่มันก็น่าจะสวยอยู่นะได้ยินเสียงน้ำไหลแบบ จริงๆเราอยากเข้าไปมากเลยอะถ้าเรามาสัก3-4 คนนะอยากเข้าไปเยอะอยากเข้าไปดูเหมือนกันแหละไหนๆก็มาแล้ว แต่มันไม่มีไม่เหมือนไม่มีคนไปเลยอะปรากฏว่าเราเดินเลี้ยวหลัง เราเดินเลี้ยวหลังกลับมาพอเราหันกลับไป มีพี่ที่เขาแบบไปแล้วเพิ่งเดินกลับมาด้วยอะเขาก็บอกว่าข้างในสวยนะคะ ถ้าใครไม่ขี้กลัวก็เดินเข้าไปได้เลย ก็มีคนเดินเข้าไปอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันกลับแล้วเนาะคนไปน้ำตกมันก็คงไม่เยอะแล้วไงเขาคงไปกันเมื่อวานหมด แต่ว่าเมื่อวานเรามาถึงสาย ก่อนเราจะกางเต็นท์เสร็จมันก็เย็นแล้วเนาะมันก็เลยไม่ได้ไปเราก็เลยมาไปตอนเช้า เนื่องจากเมื่อวานตกทั้งวันทั้งคืนมันก็แฉะหมดเนาะทางเดิน เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว อันนี้เฮียได้เงินมาจำคืนมาแล้วใช่ไหม
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือว่าแจ็คผู้ฆ่านกยูงเฮียจะทำอะไร มันไม่ยอมให้เข้าใกล้เลย เฮียจะกลับมันกินเหรอ จะดีเหรอเฮียไปะกลับยัง เมื่อถ่ายจะล้ม กลับยังเฮีย จับแล้วเดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน อ่ะ ถ่ายตรงไหนอีก ไป เฮียไปไหนหนูกลัวจะเดินไปไหนเนี่ยทางน้ำตกเหรอ ทางน้ำตกเหรอ นี่มันก็ลงได้มันโอเคลงนี้นะเดินลงน้ำตกดีกว่า อืม ก็ที่ว่าเขาล่องแก่งอ่ะ ใช่น้ำตกตรงนี้ปะ ถ้าลงแก่งต้องนั่งรถไป10 นาทีครับ เหรอคะ อันนั้นน้ำจากเขื่อนท่าดา พี่เขาบอกว่านั่งรถไป10 นาที แต่ล่องแก่ง อุ้ยสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ อุ้ยเดินเบาๆอุ้ยยายหนาวไหมอะหนาวสุดเลยแหละเฮียค่อยๆ เดี๋ยวมันลื่นนะอุ๊ยตรงนี้เล่นได้เลยอ่ะ นี่เราเดินมาเจอ น้ำตกตรงนี้อยู่ตรงล็อบบี้นะ มองหาดีๆนี่น้ำตรงนี้เล่นได้นะ น่าจะไม่ลึกมากมองเห็นปลาด้วย น้ำตรงนี้เล่นได้นะ ถ่ายลงกันไหมล่ะ ฮะ ไหนเฮีย เอ้ยเฮียอย่ามาใส่หนู ขอไปถ่ายโปรโมชั่นอยู่
ระวังลื่นอย่าลงไป จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยโอ้ยตกใจหมดเลยจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยอย่างงับนะอย่างงับนะจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยเย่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  ตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ กลับยังครับเฮีย กลับแล้วครับเหนื่อยแล้วกลับได้แล้วเราไปพักผ่อนของพักผ่อนดีกว่า การพักผ่อนจริงๆการนอนหลับ สมาชิกเก็บเต็นท์กลับกันบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ามองไปก็ยังเหมือนอยู่อีกเยอะเลยนะคะ ทยอยเก็บครับ เราเก็บแต่เช้าละเพราะว่าเรากลัวฝนมันจะลงมาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไม่ได้ ตอนบ่าย ก็ถือว่ายังโชคดีนะที่เขาช่วงเช้าเขาตกแล้วก็ประมาณหลัง8 โมงเขายังหยุดให้เรา โอ้ไม่ได้ถ่ายกับป้ายเลยนะ อันนี้เป็นน้ำตกที่อยู่ด้านหน้า ทีแรกเราจะกางเราขับเข้ามา เราจะกางตรงนี้ กลับแล้วนะคะ
สวยมากนะคะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวห้องน้ำน้อยมากนะคะ ขับเข้าไปเจอห้องน้ำแรกมีอยู่2 ห้อง แล้วเลยเข้าไปอีกนิดนึงก็เจออีก2 ห้อง ห้องน้ำกับห้องสุขาอยู่รวมกัน นะครับทางครับทางล้างเลยครับจอดล้างเลยครับ ได้อยู่กัน ได้ครับนี่เอียงเอาเนี่ยลงได้ครับ เอียงเข้าอยู่เนี่ยล้างรถ ล้างล้อสบายเลย นี่ต้องถอยหลังออกไปอีก ล้างเสร็จก็เดินฝนข้างหน้าเรียบร้อยจะเกิม ถ่ายรูปมาล้างกัน ถอยไปอีก ถอน